สวัสดีครับวันนี้มีเครื่องบินพิลาตุสมาให้ชมครับเป็นพิลาตุส PC6 ครับเพิ่งทำเสร็จเลยครับเป็นลำไม้ทั้งลำนะครับหุ้มด้วยโมโนโคดครับเดี๋ยวรีวิวให้ชมครับลำนี้ปีกจะยาว1.10 เซนนะครับลำตัวยาว82 เซนครับผมสำหรับวางมอเตอร์ไซส์2215ถึงมอเตอร์2217ครับ KV ที่ใช้ก็ได้ตั้งแต่1,200 kV 1,400 kV ใส่ได้หมดเลยครับนี่ฮะส่วนรายละเอียดของลำนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมันก็ไม่ได้สเกลอะไรนักหรอกก็แค่ทำให้มันดูเหมือนเฉยๆนี่ฮะหางก็จะประมาณนี้ครับนี่ครับหางก็จะทำให้มันคล้ายๆว่ามันเหมือนของมันนั่นแหละนี่ฮะประมาณนี้ครับลำนี้จะเป็นไม้เต็มเฉพาะลำตัวนะครับแต่ในส่วนของปีกจะเป็นปีกกลิบครับผมเป็นปีกกลิบหุ้มด้วยโมโนโคดครับนี่ฮะประมาณนี้ครับส่วนแอร์ฟอยล์ก็จะเป็นแบบเทรนเนอร์ทั่วไปเลยครับบินง่ายครับนี่ฮะประมาณนี้ครับส่วนภายในของลำนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะมีแค่แท่นวางเซอร์โวอย่างเดียวครับข้างในฮะนี่ครับมีที่วางเซอร์โวแค่นั้นเองครับส่วนตัวลำจะเป็นไม้เต็มทั้งหมดนะครับนี่ฮะด้านขวาครับนี่ฮะประมาณนี้ครับด้านขวาตัวนี้เป็นด้านซ้ายนะครับของตัวลำครับนี่ฮะจะประมาณนี้ครับผมในส่วนของตัวลำก็อย่างที่บอกครับเป็นไม้เต็มหมดเลยครับนี่ฮะไม้เต็มทั้งนั้นเลยครับส่วนนี้เป็นด้านล่างครับนี่ฮะด้านล่างก็เรียบๆเลยไม่มีอะไรมากครับส่วนตรงนี้จะเป็นสลักของมันนะครับสลักปีกในส่วนของแท่นวางก็จะเป็นไม้จริงทั้งหมดนะครับตรงเนี้ยเป็นไม้แข็งเลยแล้วก็จะเคลือบด้วยอีพ็อกซี่ทั้งหมดนะครับอย่าเรียกว่าเคลือบเลยเรียกว่าพอกดีกว่าพอกค่อนข้างหนาอยู่ครับโอเคนะครับผ่านนะครับข้างล่างครับนี่ฮะส่วนการประกอบปีกก็ง่ายๆครับปีกผมจะมีสลักอยู่ตรงนี้ฮะก็แค่ดันสลักมาให้ตรงช่องแค่นั้นเองครับนี่ฮะดันเข้าไปก็เสร็จแล้วลำนี้ยังไม่ได้เจาะน็อตยึดปีกนะครับก็คือน็อตยึดปีกจะอยู่ตรงนี้ครับ2 ตัวนี่ฮะเครื่องบินผมไม่มีรัดยางครับใช้น็อตยึดอย่างเดียวนี่ฮะนี่ครับนี่ครับส่วนราคาของลำนี้จะอยู่ที่ 1,600 บาทนะครับอุปกรณ์ที่แถมให้ก็จะมีลวดมีล้อมีลูกล้อมีฮอนให้ครับทั้งชุดเลยถ้าสนใจก็ติดต่อได้นะครับตามที่อยู่นี้เลยครับแอด Facebook มาได้ครับหรือไม่ก็โทรมาได้ครับผมโอเคนะครับวันนี้ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามชมนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะสวัสดีครับ